สวัสดีครับพบกับพี่รัก Tech Adopt นะครับสำหรับคลิปนี้จะมาคุยตอบคำถามนะครับที่เขาถามมาที่ FC ถามมานะครับว่าซื้อ NAS หรือซื้อ Cloud เช่น Microsoft Office 365ใช้ในองค์กรนะครับเลือกแบบไหนดีครับนะครับถามโดยคุณภูเดอะเว็บนะครับถ้าผมอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยครับนะครับซึ่งเขามีนี่นะ the web นี่นะครับตรงนี้นะครับก็เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับผมก็เลยบอกว่าเป็นคำถามที่น่าสนใจเดี๋ยวเอามาคุยให้ฟังเพราะว่ามันเป็นคำถามที่คลาสสิกมากเลยนะรู้ไหมว่าองค์กรทุกๆองค์กรเนี่ยเจอปัญหาเรื่องนี้นะครับทีนี้เนี่ยถ้าจะตอบคำถามแบบง่ายๆในคอมเมนต์ตรงนี้จริงๆพี่รักก็ตอบได้แต่มันก็จะไม่เกิดประโยชน์กับพวกเรานะครับในฐานะที่เป็นคนนักบริหารจัดการด้าน IT เนาะนะครับโอเคนะครับก็ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับตอนนี้เนี่ยช่อง Tech Adopt ก็มี subscriber เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณพวกเราที่เข้ามากด subscribe ช่อง Tech Adopt มีอีกเยอะมากที่ยังไม่กด subscribe พี่รักก็ต้องขอความเห็นใจขอบคุณในความที่พวกเรากับคนที่เข้ามา subscribe พี่อยู่แล้วนะต้องขอบคุณด้วยครับขอบคุณด้วยใจนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เหลือที่ยังไม่ได้ subscribe ที่จะเข้ามา subscribe หลังจากนี้ต้องขอบคุณไว้ล่วงหน้าเลยครับนะครับช่อง Tech Adopt ก็อยู่ได้ด้วยการที่มีพวกเราที่แหละเข้ามาดูคลิปดูอะไรพวกนี้นะครับตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าปีนี้พี่รักอยากจะไปถึง 10,000 subscriber นะไม่ได้หวังสูงมากนะครับ 10,000 subscriber ก็คิดว่าน่าจะทำได้นะพวกเราช่วยกันหน่อยนะครับแชร์คลิปพี่รักออกไปเยอะๆให้คนอื่นได้ด้วยนะครับนอกจากแนวทางการที่พวกเรามาคุยกันเรื่อง IT adoption การประยุกต์ IT กับธุรกิจกับองค์กรของพวกเราแล้วเนี่ยนะครับจริงๆอ่ะในเนื้อหาผมก็พี่เองก็อยากจะพยายามแทรกแนวคิดแนวทางคำแนะนำนะเกี่ยวกับการทำงานหรือการให้กำลังใจรวมทั้งการแนะแนวเพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์มากนะครับในคลิปในประเทศไทยเนี่ยเท่าที่ดูหลายๆช่องเนี่ยนะครับก็จะเน้นขายสินค้าหรือขายอะไรแบบนี้พี่รักเองก็มีบางส่วนที่อยากจะนำเสนอขายเช่นเดียวกันนะในแง่ของบางทีเนี่ยก็นะครับเพื่อสร้างรายได้เนาะให้กับช่องให้กับทีมงานด้วยนะครับแต่เราก็ยังคงคอนเซปต์ว่าเราจะเป็นผู้ให้เอาความรู้มาฝากเอาประสบการณ์มาฝากเป็นอันดับหนึ่งก่อนนะครับเราก็เชื่อว่ายิ่งให้ก็ยิ่งได้ดังนั้นเพื่อนๆที่เข้ามากด subscribe รวมทั้งนี่ครับเพื่อนๆที่เข้ามาจอยเป็นเมมเบอร์ช่อง Tech Adopt ผมเองต้องพี่รักต้องขอบคุณมากครับขอบคุณพวกเราครับที่เข้ามาสนับสนุนพี่รักท่านไหนที่เป็นเมมเบอร์ของช่อง Tech Adopt อยู่ดังที่เห็นนะครับนะซึ่งผมจะอ่านชื่อนะครับคุณโดมจันทพัฒน์นี่คนแรกเลยนะครับคุณเจนะครับเนี่ยตั้งแต่11เดือนที่แล้วนะครับไล่ลงมาเรื่อยๆคุณเจคุณระพีพัฒน์คุณจินเทคนี่ก็เข้ามานะครับหลายๆท่านในนี้นะเรียนคอร์ส Windows Server กับพี่รักด้วยนะครับเนี่ยหลายๆท่านในนี้ขอบคุณจินเทคครับคุณที่วาเติมอ่อนคุณแอปแลเบลคุณวิรุณพัฒน์คุณเปาวะเปาคุณก็ซิล่า3491นะครับคุณพงกรคุณทวิทนะครับคุณ NT Solution คุณ M นะครับคุณสร้อยนะครับเสกอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอ่านว่าไงนะครับคุณสร้อยชื่อนี้แล้วกันนะครับคุณกำพลมาสายถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยครับคุณสมพลนะครับอันนี้คุณกำพลนะคุณสมพลและคุณวิวัฒน์นะครับคุณวิวัฒน์ที่เพิ่งเข้ามาได้2วันนะครับก็ขอบคุณพวกเราทุกคนนั่นแหละนะครับขอให้ติดตามแล้วก็จอยพี่รักไปเรื่อยๆนะครับขอให้จอยกันไปตลอดนะจะได้สนับสนุนกันนะครับดังนั้นคนที่เป็นจอยเมมเบอร์นะครับคุณมีสิทธิ์ที่สังเกตสัญลักษณ์ดาวตรงนี้ไหมคุณคอมเมนต์ถามมาเถอะพี่รักจะให้ priority ในการที่เข้ามาแอคชั่นก่อนใครเพื่อนนะครับก่อนใครเพื่อนนะฝากพวกเราด้วยนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับหวังว่าจะมีคนเข้ามาสนับสนุนช่อง Tech Adopt เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆและก็คนไหนที่ยังเข้ามาดูบ่อยๆแต่ไม่กล้าไม่ต้องเหนียวอายครับ subscriber ไว้เลยกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้สนับสนุนพี่รักนะครับใครกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนแล้วก็ขอให้เก่งขึ้นทุกวันนะเก่งขึ้นทุกวันรับรองติดตามช่อง Tech Adopt ไปเรื่อยๆคุณก็จะได้เนื้อหาสาระที่มันจะพัฒนาคุณไปด้วยในตัวเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับก็นะสิ่งหนึ่งที่อยากจะคุยเน้นก็คือนะครับ
คุณเดอะเว็บถามว่าซื้อ NAS หรือซื้อ Cloud เช่น Microsoft Office 365 ใช้ในองค์กรผมไฮไลท์แดงๆนะครับพวกเราว่าใช้ในองค์กรเรื่องแบบไหนดีครับนะครับผู้ถามเองเนี่ยไม่ได้ถามว่าไม่ได้ให้บริบทกับพี่ลักษณ์มาว่าเอาจริงๆเนี่ยองค์กรของคุณเดอะเว็บเนี่ยขนาดเล็กขนาดกลางหรือขนาดใหญ่นะครับทำไมพี่ลักษณ์ถึงพูดอย่างนี้ก็ต้องบอกพวกเราก่อนว่าองค์กรในขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่มีการจัดการข้อมูลภายในองค์กรเนี่ยที่แตกต่างกันนะครับที่แตกต่างกันในบริบทที่ต่างกันว่าองค์กรขนาดกลางขนาดเล็กขนาดใหญ่เพราะว่าองค์กรขนาดเล็กเองอาจจะยังไม่ได้มีลักษณะของความเคร่งครัดในการที่จะจัดการเรื่องข้อมูลในองค์กรมากนักนะครับหรืออาจจะยังไม่มีทิศทางในการจัดการข้อมูลองค์กรมากนักมันก็มีข้อดีคืออาจจะมีความยืดหยุ่นมากกว่านะครับและในขณะเดียวกันคำถามนี้ก็ดีนะว่าควรจะเป็นยังไงดังนั้นเนี่ยองค์กรขนาดเล็กเองเนี่ยนะครับก็จะมีความบริบทที่ต่างจากองค์กรขนาดกลางและขนาดใหญ่ที่เริ่มจะมองว่าข้อมูลองค์กรมีความสำคัญมากขึ้นนะครับข้อมูลองค์กรมีความสำคัญมากขึ้นนะครับองค์กรใหญ่เองเนี่ยจริงๆมีอะไรมาควบคุมเขาเยอะแยะมากมายในเรื่องการจัดการข้อมูลขององค์กรนะครับไม่ใช่แค่เรื่องแค่ไฟล์แชร์ไม่ใช่อาจจะเป็นเรื่อง Data Application ข้อมูล Information ต่างๆขององค์กรอันนั้นก็จะมีเรื่องของเขาเรียกว่าอะไร Compliance หรอ Compliance ต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องมากดังนั้นเนี่ยนะครับทุกองค์กรถ้าบอกว่าขนาดเล็กกลางใหญ่จัดการเหมือนกันมีส่วนที่แตกต่างกันมากพอสมควรนะครับแต่ว่านะครับอย่างไรก็ตามนะครับพี่รักก็อยากให้ว่าองค์กรในบริบทของตัวของคนถามหรือของพวกเราเองเนี่ยคือองค์กรขนาดไหนนะครับแต่ไม่ว่าจะเป็นองค์กรขนาดกลางขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับสำคัญก็คือว่าทุกองค์กรมีปัญหาการจัดการข้อมูลภายในองค์กรของตัวเองอยู่แน่นอนนะครับอยู่แน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยปัญหาที่มันมักจะเกิดขึ้นกับข้อมูลมันคืออะไรผมอยากปูพื้นตรงนี้ให้จากคำถามที่ตั้งต้นแบบนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะงงว่าทำไมพี่รักไม่ตอบเลยว่าก็ NAS สิดีกว่าCloud สิดีกว่าพี่รักต้องขอเลี่ยงตรงนั้นไว้ก่อนเพราะนะครับพอพูดถึงเรื่ององค์กรการตอบคำถามในเชิงแบบกำปั้นทุบดินหรือเปิดเผยไปเลยว่า NAS สิหรือ Cloud สิอันไหนดีกว่ากันอาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์กับพวกเรามากนะครับดังนั้นสาระสำหรับการตอบคำถามของพี่รักจึงมุ่งเน้นไปว่าอันที่หนึ่งเลยองค์กรของเราเนี่ยขนาดขององค์กรเป็นแบบไหนนะครับองค์กรของเรามีปัญหาการจัดการข้อมูลภายในองค์กรอย่างไรนะเพราะเรากำลังพูดถึงองค์กรหลายองค์กรครับมีปัญหาเรื่องการจัดการข้อมูลที่จะเจอกันอันที่หนึ่งเลยข้อมูลมันมีความซ้ำซ้อนคือนะครับอย่างเช่นฝ่ายขายนะครับก็มีฝ่ายยกตัวอย่างเช่น Company Profile อย่างเงี้ย Company Profile ก็เป็นไฟล์ภายในองค์กรนะครับไฟล์ในองค์กรคือมันมีหลายไฟล์เหลือเกินคนนี้ก็มีคนนั้นก็มีคนนี้ก็มีแต่เอาห้องจริงเนี่ยตกลงกันไม่ได้ว่าอันไหนเป็นไฟล์ที่อัปเดตหรือเป็นไฟล์อันไหนที่ใช้งานกันจริงๆนะครับไอ้ตรงนี้อาจจะต้องมีเรื่องของเวอร์ชันนั่นนี่ต่างๆเข้ามาแบบจัดการแบบแมนนวลแล้วก็มีกระบวนการเพื่อที่จะบอกว่าไฟล์พวกนี้นะที่เรามีกันอยู่เนี่ยในปัจจุบันปี2023เราใช้ไฟล์นี้นะเวอร์ชันนี้นะก็ต้องมีการสื่อสารควบคู่กันไปด้วยหลายๆองค์กรเจอเรื่องข้อมูลซ้ำซ้อนมีหลายเวอร์ชันไหนกันแน่นะครับเวอร์ชันไหนกันแน่ที่ใหม่ล่าสุดนะครับจริงๆผมมีเวอร์ชัน4จริงๆเวอร์ชัน4ล่าสุดจริงๆหรือเปล่าอาจจะไม่ล่าสุดก็ได้นะครับไม่ปลอดภัยในการใช้งานนะครับข้อมูลเนี่ยอยู่กับคนนั้นคนโน้นคนนี้นะครับถ้าเป็นข้อมูลสำคัญอย่างเช่นข้อมูลการเงินข้อมูลต่างๆ copy ใส่ทำได้โยกไปโยกมานะครับอยู่เครื่องนั้นอยู่เครื่องนี้บ้างไม่มีการเข้ารหัสหรืออาจจะมีการเข้ารหัสแต่อาจจะโดนแฮ็กหรือแคร็กได้อันนั้นก็หลายๆองค์กรคือการเข้าถึงข้อมูลไม่มีความปลอดภัยหรือบางทีคิดว่าอยู่ไฟล์แชร์แล้วอยู่บน NAS อยู่บน Cloud แล้วปลอดภัยแต่ปรากฏว่าลืมกำหนดเรื่องสิทธิ์การเข้าถึงหรือ security การเข้าถึงหลายๆองค์กรก็มีการหลุดเรื่องพวกนี้กำลังจะพูดถึงว่าการกำหนดด้านสิทธิ์การเข้าถึงสำคัญและก็ไม่ได้มีการ verify ว่าไม่มีการตรวจเช็คว่านะครับโฟลเดอร์นี้
ไฟล์แชร์นี้มีสิทธิ์มีใครมีการเข้าถึงข้อมูลได้บ้างใคร read ได้อย่างเดียวใคร edit ได้นะครับเป็นต้นไม่มีเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องการจัดการด้านความปลอดภัยของข้อมูลหลายๆองค์กรเจอแบบนี้หลายๆองค์กรก็ไม่เจอแล้วเพราะเคยเจอแล้วก็พัฒนาเพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้ข้อมูลเสียหายกู้คืนไม่ได้เจอนะครับกระจายอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับและไม่รู้ด้วยว่าเอาห้องจริงนะทั้งองค์กรเนี่ยมันมีตั้งหลายแผนกโดยเฉพาะองค์กรใหญ่องค์กรเล็กเนี่ยมันไม่ได้มีคนเยอะแยะมากมายมันจัดการกันง่ายๆพอองค์กรใหญ่ๆปุ๊บถ้าเรา define หรือให้คำนิยามว่าข้อมูลภายในองค์กรเราเนี่ยภายในบริษัทเรามันสำคัญนะหมายความว่าข้อมูลทุกแผนกไม่ใช่แค่ตัวเองไม่ใช่แค่ข้อมูลตัวเองเป็นข้อมูลทุกแผนกนะครับการที่มันกระจัดกระจายอยู่ตรงนั้นตรงโน้นตรงนี้บ้างมันทำให้1การบูรณาการข้อมูลภายในองค์กรเนี่ยมันไม่สามารถบูรณาการได้2มันจัดสรรปันส่วนการใช้ทรัพยากรส่วนกลางไม่ได้อย่างเช่น capacity ขององค์กรควรจะเป็นยังไง3ข้อมูลขององค์กรอันล้ำค่าอันสำคัญไม่ถูกจัดเก็บอย่างถูกต้องนะเพื่อที่จะให้สามารถที่จะสำรองข้อมูลได้เนี่ยข้อมูลไม่อัปเดตนะครับไม่รู้ตัวที่อัปเดตอยู่ที่ไหนไอ้นี่ถ้าพูดแล้วมันซ้ำๆกันนี่ก็ขออภัยด้วยเพราะว่าเตรียมข้อมูลแบบฉุกละหุกเหมือนกันแต่อยากจะมาคุยให้ฟังดังนั้นบริบทการใช้ข้อมูลขององค์กรจะต้องทราบก่อนว่าเบื้องต้นพื้นฐานปัญหาการใช้ไฟล์ข้อมูลในองค์กรเนี่ยมันมีอะไรบ้างและแน่นอนว่าบริบทองค์กรขนาดเล็กนะครับองค์กรขนาดกลางขนาดใหญ่ย่อมต่างกันนะครับองค์กรขนาดกลางที่เริ่มมีการใช้ IT เยอะมากขึ้นแล้วจะมีเรื่องกระบวนการหรือ process ในการใช้งานทั้ง application access ทั้งไฟล์หรือ data access เขาก็จะมีเรื่องการ define หรือกำหนดนโยบายการเข้าถึงข้อมูลเรื่องพวกนี้นะครับใครมีสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลได้ในระดับไหนใช่ไหมครับข้อมูลนะครับในการใช้ข้อมูล user เองเนี่ยนะแทบที่จะได้รับการประเคนให้เข้าถึงข้อมูลได้เลยโดยที่ไม่ต้องมานั่งถามว่าไอ้ที่ไฟล์เซิร์ฟเวอร์อยู่เครื่องไหนตืดๆไม่ต้องข้อมูลจะถูกนำพาไปให้ user ถ้าพูดกันในเชิงการใช้งานก็คือ user login เข้าโดยใช้ user จาก Active Directory ปุ๊บก็จะมี drive ที่เป็น network drive หรือ share drive นั่นแหละโผล่ที่เครื่องเขาเลยเขาก็มีหน้าที่ใช้นะครับอันไหนเขาไม่มีสิทธิ์เขาก็ไม่เห็นเขาก็ไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำว่าข้างในองค์กรเนี่ยมีข้อมูลของฝ่ายอื่นๆอย่างไรจะพยายามเข้าไปเช็คแฮกนั่นโน่นนี่หลังบ้านไม่มีทางทำได้ไม่ได้เนี่ยก็ต้องมีการ provide องค์กรขนาดกลางเป็นอย่างนี้ในขณะที่องค์กรขนาดเล็กนะครับคอมพิวเตอร์ภายในองค์กรก็ยังเป็น work group อยู่เลยดังนั้นการเข้าถึงข้อมูลต่างๆมันจะไม่สะดวกแต่ไม่เสมอไปนะองค์กรขนาดเล็กถ้าเข้าใจและรู้ว่าเราจะต้องจัดการระบบภายในองค์กรอย่างไรมันคือการบริหารจัดการเรื่องอะไรเรื่องไฟล์แชร์เรื่อง Company Data Company Information System การจัดการข้อมูลภายในองค์กรมันเป็นกระบวนการผสานกับการเอา tool หรือเอาเครื่องมือมาใช้ NAS หรือ Cloud ที่ถามมามันก็คือ tool นะครับมันก็คือ tool หนึ่งแต่ทำไมพี่รักไม่พูดถึงตรงนี้เลยเพราะถ้าจะตอบโจทย์ภายในองค์กรเองก็ต้องทราบก่อนว่าปัญหาภายในองค์กรเองเนี่ยเกี่ยวกับการใช้ไฟล์มันมีอะไรบ้างนะครับเพราะอันนี้มันคือปลายทางคุณจะเอาข้อมูลไปแชร์ผ่าน NAS ผ่าน Cloud นะครับโดยที่คุณไม่ตระหนักถึงการจัดการความเข้าใจที่ถูกต้องหลักการตรงนี้สำคัญพี่รักอยากให้พวกเราเน้นกระบวนการมากกว่าแต่อาจจะไม่ได้คุยเรื่องกระบวนการนะครับดังนั้นเนี่ยแต่ละองค์กรเนี่ยมันจะมีข้อมูลซ้ำซ้อนมีหลายเวอร์ชันข้อมูลไม่ปลอดภัยนะครับข้อมูลเสียหายกู้คืนไม่ได้กระจัดกระจายเราก็มานั่งดูปัญหาเหล่านี้เนี่ยที่เราจะแก้ไขให้องค์กรเราเนี่ยมันจะต้องแก้ยังไงนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเอา NAS มาใช้มันใช่ไหมถ้าในแง่ของความปลอดภัยมันปลอดภัยไหม reliability มันได้ไหมมันสามารถที่จะ backup ได้หรือเปล่ามันจัดการเชิง personal
หรือมันจัดการข้อมูลองค์กรนะครับแน่นอนว่ามันมีความสะดวกนะครับดังนั้นนะครับจะ NAS หรือจะ Cloud มันคือ tools แล้วจะเป็น Office 365จะเป็น Google Drive จะเป็นอะไรมันคือ tools แล้วนะครับสาระสำคัญในแง่ของการจัดการไฟล์ในองค์กรมันจึงไม่ใช่แบบว่าเลือก NAS หรือเลือก Cloud มันจึงอยู่ที่ว่าองค์กรของเราเนี่ยมีบริบทอย่างไรปัญหาภายในองค์กรของเราในการที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวกับข้อมูลที่จะใช้ไฟล์พวกนี้มันคืออะไรนี่ครับอย่างที่พี่ลักษณ์บอกนะครับดังนั้นเนี่ยพอเราพูดถึงเรื่ององค์กรพี่ลักษณ์ก็อยากจะบอกว่าองค์กรเนี่ยแต่ละองค์กรนะครับมันจะมีอยู่แล้วล่ะนะครับภายในองค์กรเราต้องบอกว่ามันมีแอปพลิเคชันมันมีอินโฟเมชันมันมี Data นั้นเหล่านั้นอาจจะพูดถึงข้อมูลในที่นี้พี่ลักษณ์อาจจะติ้งต่างเพราะเขาบอกว่า NAS หรือ Cloud ก็แสดงว่าเป็นไฟล์ Data ไฟล์ Word Excel PowerPoint ไฟล์ Office ทั่วไปเหล่านี้มันก็เป็นไฟล์เกี่ยวกับงานนะครับที่เกี่ยวกับงานปัญหาของไฟล์แชร์อย่างหนึ่งขององค์กรนะคือนะครับจะลบก็ลบไม่ได้และที่สำคัญนะก็คือเอาข้อมูลอะไรก็ไม่รู้ขึ้นไปกลายเป็นขยะสิ้นเปลือง capacity โดยใช้เหตุและไม่มีใครกล้าเคลียร์นะครับอันเนี้ยข้อนี้นะพี่รักเพิ่มให้อีกข้อหนึ่งนะครับคือนี้ครับเนี่ยอันนี้เลยมีข้อมูลไม่พึงประสงค์เก็บอยู่มากไม่กล้าลบอันนี้หลายๆองค์กรมีปัญหานะครับมีปัญหามากๆคือเนื่องจากองค์กรเนี่ยมันมีการเก็บข้อมูลมาเรื่อยๆนะครับถ้าไม่มีการจัดการที่ดีเนี่ยบอกว่ามีไฟล์เซิร์ฟเวอร์จะเป็น NAS จะเป็น Cloud จะเป็นอะไรก็ตามนะครับแล้วยิ่งไม่ได้มีการสกรีนไฟล์หรือจำกัดใดๆนะครับหรือมีการตกลงร่วมกันว่าอย่าเอาไฟล์วิดีโอขึ้นไปนะถ้าไม่จำเป็นไฟล์วิดีโอเนี่ยอยู่ที่พื้นที่ตรงนี้ก็พอนะพาร์ทนี้นะถ้าไม่ได้มีการตกลงกันมาก่อนนะครับยูเซอร์เองก็มีพื้นที่ใช้งานแล้วคุณไม่ได้ไปสื่อสารกับยูเซอร์เขาก็โอเคเลยฮะสะดวกทางแล้วครับมีเพลงมีวิดีโอมีอะไรต่างๆเขาก็เอาขึ้นไปนะครับนะถ้ามองในเชิงบวกก็คือก็ข้อมูลงานนั่นแหละข้อมูลงานนั่นแหละแต่สำคัญไม่สำคัญก็ไม่รู้อะแต่เขาเอาขึ้นไปข้างบนหมดเลยมันก็มีปัญหาตามมาก็คือใช้พื้นที่เยอะและสุดท้ายไม่กล้าลบนะครับไม่กล้าลบนะครับดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็เป็นปัญหาขององค์กรทุกองค์กรที่เราในฐานะคนเป็นคนดูแลหรือคนบริหารจัดการ IT ภายในองค์กรเราเนี่ยเราต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้เป็นสารตั้งต้นก่อนนะครับนะดังนั้นเนี่ยอธิบายต่อมาว่าองค์กรเนี่ยมีนโยบายในการบริหารจัดการข้อมูลและการใช้ข้อมูลอย่างไรอันนี้สำคัญก่อนที่จะบอกว่าควรจะเป็นยังไงควรจะเลือกอย่างไรมันจะจบแบบไหนนะครับอันที่หนึ่งเลยนะครับองค์กรหลายๆองค์กรพอพูดถึงเรื่ององค์กรนะครับนโยบายก็จะมีคำถามครับว่าข้อมูลองค์กรนโยบายขององค์กรนะข้อมูลองค์กรต้องไม่รั่วไหลออกไปยังภายนอกและต้อง tracking การ copy ข้อมูลได้ผมต้องบอกเลยว่าผมไปเจอลูกค้าที่สตริกเรื่องข้อมูลความลับทุกอุปกรณ์ที่อยู่ในบริษัทอันดับแรกเลยคุณจะเอา USB ไปเสียบเขาไม่ยอมป้องกันทั้งด้านการเอาข้อมูลจากข้างในออกไปข้างนอกอันนี้ไม่ยอมอันที่สองป้องกันว่าติดไวรัสเพราะการใช้ข้อมูลเนี่ยบ่อยครั้งเนี่ยทำให้เกิดความเสี่ยงขององค์กรนะเอาไปเสียบปุ๊บคุณเอาไปเสียบที่บ้านคุณเสียบที่ไหนมาก็ไม่รู้มีโทรจันหรือมีแรนซัมแวร์ติดมาโอ้โหบันไลเลยทีนี้ใช่ไหมครับอันตรายมากแต่ต่อมาอันสำคัญกว่าที่เขาแบบซีเรียสมากก็คือนะครับเขาจะมีซอฟต์แวร์ตัวหนึ่ง encryption data เลยที่คอมพิวเตอร์ client ทุกเครื่องภายในบริษัทองค์กรที่เขาให้ความสำคัญกับข้อมูลว่าข้อมูลใดๆก็ตามเจาะออกจากคอมพิวเตอร์ไม่ได้คุณจะเป็นลักลอบ copy เขาก็รู้เขาคอนโทรลกันขนาดนั้นนะครับเขาก็คอนโทรลกันขนาดนั้นดังนั้นนโยบายต้องดูว่าบริบทขององค์กรเรามีนโยบายการจัดการข้อมูลคือ1ถ้าบอกว่าข้อมูลต้องไม่รั่วไหลรู้ tagging ได้ว่าคุณ copy คุณนั่นโน่นนี่นะครับเผื่อคุณถ่ายรูปหน้าจอคอมพิวเตอร์ถ้าเขาซีเรียสเขาอาจจะหาวิธีในการดูว่าคุณแคปเจอร์หน้าจอ
หรือเปล่าพวกเราพอนึกภาพออกใช่ไหมครับต่อมาคือข้อมูลองค์กรเนี่ยต้องรวมศูนย์นะครับมีความปลอดภัยในการเข้าถึงรวมศูนย์ก็คือเดิมทีเนี่ยข้อมูลเนี่ยมันเราบอกว่ามูลค่าของข้อมูลมันประเมินค่าไม่ได้มันเป็นข้อมูลสำคัญขององค์กรการที่ IT เองเนี่ยไม่ได้ใส่ใจซึ่ง IT องค์กรที่มีขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดใหญ่ที่เขาเริ่มซีเรียสนะครับไม่มีหรอกครับที่ข้อมูลองค์กรมันจะไปอยู่ครึ่งนั้นครึ่งโน้นครึ่งนี้โดยไม่ให้ความสำคัญไม่มีหรอกครับแต่ก็มีนะที่องค์กรใหญ่ๆเองก็รู้อยู่ว่าข้อมูลมันอยู่ตรงนี้มันมีความเสี่ยงก็ปล่อยไปก็มีนะมันไม่ใช่ว่าองค์กรเล็กองค์กรใหญ่หรอกมันขึ้นอยู่กับนโยบายการจัดการข้อมูลองค์กรใหญ่ๆบอกว่าโอ้เอาอยู่บนเน็ตก็ได้เน็ตเนี่ยถ้าถังเน็ตพังเนี่ยเขาก็ยอมรับได้แล้วทำไงได้มันไม่มีที่แบ็กอัพทำยังไงอันนี้ก็เป็นปัญหาเรื่ององค์กรของคุณแล้วล่ะคุณต้องไปจัดการแต่องค์กรที่เขาให้ความสำคัญกับข้อมูลจริงๆเนี่ยข้อมูลขององค์กรมันจะต้องอยู่บนอุปกรณ์ที่มีความน่าเชื่อถืออย่างเช่นฮาร์ดดิสก์พัง Data ไฟล์ System ไฟล์ต่างๆก็ต้องไม่พังไม่หายไม่เสียเข้าใจไหมครับข้อมูลต้องอยู่ตรงกลางหรืออยู่จุดที่สามารถที่จะทำการจัดการเรื่องความปลอดภัยได้จากจุดเดียวจัดการเรื่องสิทธิการเข้าถึงข้อมูลต่างๆได้จากจุดเดียวทำการออดิตได้ด้วยว่าใครเข้าถึงไฟล์ต่างๆใครมีการพยายามจะละเมิดไหมต้อง track ได้หมดนะครับด้วยการจัดการด้าน security ไม่ใช่ permission นะเรื่อง file access security ของ and access ข้อมูลนะครับเนี่ยต้องมีความรวมศูนย์ข้อมูลสำคัญขององค์กรทั้งหมดมันจะต้องมาอยู่จุดที่มันเรียกว่ามองเห็นได้ทุกส่วนทุกฝ่ายทุกแผนกจงอยู่ตรงนี้ไม่ใช่อยู่ไหนก็ไม่รู้อันนั้นเรียกว่าไม่ใช่รวมศูนย์การรวมศูนย์ก็คือ centralize นั่นแหละนะครับต่อมาคือระบบการเข้าถึงไฟล์ข้อมูลต่างๆในองค์กรจะต้อง integrated กับ single identity user ที่เป็น single identity อย่างเช่น user ใน Active Directory ต้องบูรณาการต้องผูกต้องตรวจสอบได้มันถึงจะเนี่ยเรื่อง security access มันต้อง relate กันนะครับข้อมูลสำคัญขององค์กรต้องได้รับการสำรองข้อมูลมันต้องได้รับถึงบอกว่ามันต้องรวมศูนย์ถ้ามันรวมศูนย์ไม่ได้ 100% ไอ้ที่มันอยู่ตรงนี้ตรงนั้นออกไปต้องรู้และสิทธิ์การเข้าถึงการจัดการต้องมี security ขั้นสูงและต้องมีการสำรองข้อมูลสำคัญขององค์กรทุกส่วนจะมี RTO RPO อย่างไรก็ไปคุยกันเอาว่าคุณมีเรื่องของ audit มีเรื่องของการตรวจสอบภายในใช่ไหมครับมีแผน BCP อะไรต่างๆคุณก็ไปดูบริบทองค์กรคุณในขณะที่มีความเนี่ยมีนโยบายต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าถึงข้อมูลต่างๆที่มีจำกัดด้วยที่มีการเรื่องควบคุม security ด้วยแต่ก็ยังมองถึงว่า user ต้องใช้งานอย่างสะดวกอย่างที่บอกไงไฟล์แชร์ต่างๆ user login เข้าเครื่องโดย Active Directory แบบไรของ user คนนั้นที่จะเห็นมาเลย user ไม่ต้องไปควานหาไฟล์เซิร์ฟเวอร์ผ่านนั้นโน้นนี่ backslash IP address หรือชื่อเซิร์ฟเวอร์ใครทำอยู่ต้องเปลี่ยนกระบวนการจัดการเป็นเรื่องสำคัญดังนั้นการจัดการข้อมูลในองค์กรมันไม่ใช่เรื่องอุปกรณ์อย่างที่พวกเราเข้าใจซะทีเดียวมันไม่ใช่เรื่อง NAT เรื่อง Cloud เรื่องอะไรต่างมันอยู่ตรงว่าองค์กรของเรามีนโยบายการจัดการข้อมูลองค์กรอย่างไรแล้วเราจะ provide ให้ user ถึงข้อมูลอย่างไรได้บ้างข้อมูลมันมีหลายระดับความสำคัญข้อมูลประเภทไหนล่ะถึงจะแชร์กันผ่าน Cloud ผ่าน NAT ได้ง่ายๆและถ้าไม่มีการ backup อันนี้หายอันนี้พังก็ไม่เป็นไรคุณก็ต้องมีการ define หรือการกำหนดความชัดเจนตรงนี้ให้ชัดเจนไม่งั้นนะครับเดี๋ยวจะมีปัญหาภายหลังถ้าพี่รักให้ความรู้ที่ผิดมันก็จะทำให้คุณเองเข้าใจผิดนั่นแหละดังนั้นข้อมูลใดๆก็ตามที่มันเป็นข้อมูลองค์กรมันจะต้องมีการสำรองข้อมูลอย่างครบถ้วนมีปัญหากู้คืนได้กู้คืนเมื่อ1ชั่วโมงได้กู้คืนเมื่อ15นาทีได้หรือกู้คืนของเมื่อวานได้ RPO คุณจะต้องไปดูมันเป็นนโยบายเฉพาะขององค์กรคุณมีแบบไหนล่ะองค์กรคุณเป็นบริบทแบบไหนล่ะอันนี้คือสำคัญที่จะบอกว่าแบบไหนดีกว่าเท่านี้คงไม่ใช่แต่แบบไหนดีกว่าคือนโยบายขององค์กรของคุณเป็นอย่างไรคุณต้องควบคุมปัจจัยเหล่านี้ใช่หรือเปล่าถ้าใช่ทำไงคุณก็ต้องมาดูบริบทเพื่อที่จะบอกว่าโอเค
แบบไหนสุดท้ายค่อยมาเลือก tool ว่ามันจะเป็นยังไงอันนี้เพื่อกระชับนะครับดังนั้นอันด้านล่างเนี่ยสิ่งที่กำลังสื่อสารคือเรากำลังพูดถึงการจัดการไฟล์แชร์หรือแชร์ Data ภายในองค์กรของเราที่มีความปลอดภัย Copy ไปไม่ได้ถ้าไม่มีสิทธิ์หรือถูกตรวจสอบ Encrypt Decrypt ข้อมูลก็ว่ากันไปแต่มันคือไฟล์เซิร์ฟเวอร์มันคือไฟล์เซิร์ฟเวอร์ดังนั้นถ้าเราจะใช้ไฟล์เซิร์ฟเวอร์เราสามารถทำได้หลากหลายขึ้นอยู่กับว่าคุณมีรูปแบบการจัดการด้านความปลอดภัยด้านการเข้าถึงด้านความสะดวกในการใช้งานยังไงนะครับองค์กรในระดับ Enterprise เอาห้องจริงใช้ Windows Server เป็นไฟล์เซิร์ฟเวอร์ Integrated กับ Active Directory ด้วยซ้ำไม่ได้ใช้ NAT ไฟล์เซิร์ฟเวอร์อยู่บน Storage ที่เป็น Enterprise อยู่บน SCI ก็ได้อยู่บน VMware ก็ได้อยู่บนอะไรก็ตามก็ได้แต่ Capacity ที่ถูกจัดการด้าน Security ด้านอะไรก็ตามอยู่บน Windows Server 2022-2019 ก็ว่ากันไปแล้วใช้ Windows Server Low นี่แหละในการจัดการไฟล์แชร์และ Integrated กับนะครับ Security NTFS File System ของ Windows Server File Server แชร์ให้ได้แล้วก็เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ Integrated กับ Group Object Policy GPOMC Group Policy Object นะครับคำ policy ของ Active ขึ้นมานะครับโยนแมป drive ไปให้แต่ละแผนกไปให้แต่ละโปรเจกต์ก็ขึ้นอยู่ว่าจะแบบไหนจะซอยแบบไหน User มีหน้าที่ล็อกอินเข้าเครื่องอยู่แผนกไหนอยู่งานเกี่ยวข้องกับส่วนไหนได้ไฟล์แชร์ได้ drive share ไปเรียบร้อย User ไม่ต้องมานั่ง backslash server ไหนครับพี่ผ่านอะไรครับไม่ต้องนะครับแล้ว storage Windows Server ตรงนี้อยู่ภายใต้ storage ที่เป็น Enterprise Storage ก็ขึ้นอยู่กับองค์กรเราว่าเราให้คำนิยามว่ายังไงข้อมูลเราสำคัญก็ต้องเก็บอยู่บน storage ที่1มีความน่าเชื่อถือสูงถ้าเกิดเหตุฮาร์ดดิสก์พังอะไรพังก็ตามแต่ว่าไม่กระทบกับ Data ไม่กระทบกับ System อันนี้สำคัญฮาร์ดแวร์เฟลเลียได้แต่ไม่กระทบ performance ไม่ได้ดรอปอะไรมากมายหรือแทบไม่ดรอปเลยและใช้งาน Windows Server ก็ Enterprise แล้วองค์กรระดับ Worldwide ก็ใช้แบบนี้นะครับนะก็ใช้ไฟล์เซิร์ฟเวอร์ได้เลยจัดการเรื่องความลับ Security ต่างๆได้ดี Backup ได้ดีนะครับไฟล์เซิร์ฟเวอร์อาจจะมีหลายเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับแต่ถ้าคุณต้องการเรื่อง Single Path อะไรต่างๆมันก็ยังมีการต่อยอดเป็นอย่างเช่น DFS Distribute File System ของ Windows Server นะครับเป็นต้นมีหลายเซิร์ฟเวอร์แต่พาธเดียวอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ย Capacity ไม่น่าใช่ปัญหาละการเก็บไฟล์แชร์ในองค์กรใช้ไฟล์เซิร์ฟเวอร์จาก Windows Server ได้เลยนะครับถ้าคุณจะใช้ NAT จริงๆเนี่ย NAT ระดับ Enterprise ก็มี Performance ดีมีความน่าเชื่อถือมีความปลอดภัยก็ใช้ได้แต่ถ้าคุณใช้ QNAP Synology นะครับก็ต้องขึ้นอยู่ว่านะอุปกรณ์พวกนี้มันมักจะมี tools นะครับในการที่จะเอามาผสานร่วมกันที่จะให้ user เนี่ย access จากข้างนอกอะไรต่างๆ Windows Server จริงๆก็สามารถ deployment แบบอยู่ข้างนอกแล้วใช้จากข้างนอกเข้ามายังมี security อะไรต่างๆได้อาจจะต้อง integrated กับเรื่อง firewall security integrated กับเรื่องการ data protection ด้วยนะมันถึงจะปลอดภัยพวกนี้ก็เหมือนกันมีนะครับ QNAP Synology อื่นๆขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเกรดอะไรถ้าเราเลือกเกรด Soho เกรด SMB ต่างๆอุปกรณ์พวกนี้อันที่1เลยนะครับเวลามันเสียมันพังมันอาจจะ call แบบ on-site support ไม่ได้คุณต้องอุ้มไปนั่นนู่นนี่คำถามคือองค์กรของเรายอมแลกแบบนี้หรือเปล่าถ้ายอมรับ SLA ของอุปกรณ์เสียนั่นนี่ต่างๆได้แล้วก็ backup ได้นั่นโน่นนี่นะครับไอ้แบบนี้ก็เป็นทางเลือกในทางเลือกหนึ่งมันก็มีความสะดวกเหมือนกันมันก็มีทูลต่างให้ user access ต่างๆใช้งานถ้ายอมรับได้ในเลเวลตรงนี้ถามว่า NAS ดีไหม NAS ก็ดีมันมีข้อดีตรงที่ว่าเราซื้อมาแล้วเราซื้อ capacity มาแล้วในนี้เรามี12เทอร์10เทอร์20เทอร์มันมีข้อดีมันอาจจะมีแอปไปติดตั้งบนมือถือเหมือน Dropbox นะครับเหมือน Synology เหมือนไอ้เนี่ยมีหมดแหละนะครับติดตั้งบนมือถือได้ติดตั้งบนโน้ตบุ๊กได้นะครับอยู่ข้างนอกก็ access นะผ่านมันจะมีชื่อผ่าน DYN DNS ได้อันนี้ก็สะดวกเหมือนกัน
แต่ข้อดีของการใช้ตรงนี้ถ้ายอมรับได้มันก็คือ capacity เราซื้อมาแล้วแต่แน่นอนว่าเราต้องลงทุน capacity ซื้อ NAS chassis มาก็คือบล็อกมันนะซื้อดิสเกรด Enterprise มาหน่อยจะได้ทำงานอย่างต่อเนื่องนะฮาร์ดดิสที่เราซื้อมาเนี่ยสำหรับ NAS เนี่ยมันมีหลายเกรดแบบคอมพิวเตอร์ PC บ้านๆมันก็ใส่ได้แต่พอทำงานหลายปีเข้ามันก็จะมีปัญหาได้อย่างผมใช้ NAS ก็ใช้วิดีโอเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นไฟล์แชร์ก็ใช้แต่ NAS เองเวลาใช้เนี่ยก็จะเลือกฮาร์ดดิสที่เป็น Enterprise Grade มันจะมี Enterprise Grade 4 TB Enterprise Grade เนี่ยอาจจะก้อนละประมาณ10,000 4 Enterprise Soho บ้านๆอาจจะก้อนละ 3,000 แน่นอนมันต่างกันอยู่แล้วผมก็นะครับ4 TBอาจจะซื้อก้อนที่มันแพงเป็น Enterprise NAS 10,000อาจจะติ้งต่างนะเทียบราคาให้ดูไม่ใช่ตัวเลขจริงนะครับก็ได้มันมีความสะดวกนะครับดังนั้นถ้าซื้อ NAS มาเราก็ต้องซื้อ capacity มันถูกลงทุนแล้วนะถ้า Cloud Drive มันก็มีความสะดวกนะครับมันก็มีความสะดวกถ้าเป็น Personal เนี่ยสะดวกมากๆ NAS Personal ก็สะดวกมากๆแต่ Video Server Personal อาจจะไม่สะดวกเพราะเห็นไหมมันต่างบริบทกันแต่องค์กรขนาดใหญ่ต้องการความน่าเชื่อถือต้องการเรื่อง security ต้องการต่างตรงนี้ไม่ใช่ว่าตรงนี้ไม่มีแต่มันไม่เท่ามีแต่ไม่เท่าเข้าใจใช่ไหมครับดังนั้น NAS อาจจะเอาไว้สำหรับเก็บมีเดียเก็บอะไรที่เป็นวิดีโอหรือต่างที่ consume capacity หรือเปล่าอาจจะ apply ผสมผสานกันอาจจะไม่ใช่แบบได้แบบหนึ่งดีที่สุดนะครับ NAS ถ้าซื้อนะก็ต้องดูว่าต่อ MA ได้ไหมเซอร์วิสออนไซต์ไหมไม่มีออนไซต์ถ้าสมมติบล็อกมันพังทำไงยกบล็อกไปซ่อมนานไหมพวกนี้ก็ยังจะมีเรื่องนี้แต่ capacity ถูกซื้อมาแล้วซื้อมาก็ต้องลงทุนตั้งแต่ day 1 20 30 40 100 TBซื้อได้เลยแต่ลงทุนตั้งแต่ day 1แบบนี้ก็สะดวกแต่นะครับองค์กร corporate ที่เริ่มใช้ Office 365 ณ ปัจจุบันองค์กรนะครับขนาดไม่ใหญ่มากณ ปัจจุบันเริ่มใช้ Office 365 หรือ Google Suite ก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นองค์กรขนาดเริ่มต้นเล็กๆไม่ได้ใหญ่มาก 10-20 คนจริงๆ 10-20 คนก็ถือว่าเยอะแล้วนะสมมติ10 คนลงมาแล้วกันนะครับถ้าเราซื้อ Office 365 for Business อย่างเงี้ยมันก็จะมี Portal ให้เราสามารถใช้ Microsoft SharePoint บนองค์กรสำหรับองค์กรเราได้เพื่อที่จะแชร์ไฟล์ข้างในนั้นเนี่ยมา integrated กับพวก user ของ Azure อยู่แล้วอย่าง Office 365 เนี่ยเราสามารถไปสร้าง user เป็นเหมือน Active Directory อยู่ข้างบนอยู่แล้วล่ะเราสามารถทำได้นะครับแล้วในเชิง Personal ก็ใช้ Google Drive ไม่ใช่ Google Drive ใช้ OneDrive ในเชิง Personal นะครับถ้าองค์กรขนาดเล็กๆ Personal OneDrive ผมก็ใช้อยู่องค์กรผมมี10 กว่าคนเนี่ยก็ใช้ OneDrive นะครับแล้วส่วน Data File Share นะครับก็ใช้ของ SharePoint ก็ต้องตกลงกันคือการใช้มันใช้ได้แต่มันต้องตกลงกันว่าทีมโปรเจกต์ทีมจัดซื้อทีมนั่นโน่นนี่เราจะมีโฟลเดอร์พวกนี้โฟลเดอร์บางโฟลเดอร์ที่แชร์ไว้บน SharePoint จะมีไซต์หรือ Document Library ที่บอกว่าใครเข้าได้บ้างคนไม่มีสิทธิ์เขาก็เข้าไม่ได้คนมีสิทธิ์ก็เข้าได้อ่านได้อย่างเดียวก็มีบางคนอัปโหลดหรือ Editor Document ก็ได้แบบนี้ก็ทำได้เช็คเวอร์ชันอะไรต่างๆก็ได้มันอยู่ที่การ implementation และ policy ขององค์กรเราว่าถ้าใช้ cloud เราจะใช้แบบไหนเราใช้ผ่าน OneDrive ซิงค์ลงมาบนเครื่องเรามันก็ดีนะครับนะแต่ว่าในแง่ของการใช้แบบภายในองค์กรร่วมกับคนอื่นก็จะเป็น Document Library กำหนดสิทธิ์อะไรต่างๆได้เลยเอกสารมีแก้ไขมีอะไรต่างๆมันส่ง notification มาอันนั้นก็สะดวกองค์กรใหญ่ๆนะครับองค์กรใหญ่ๆที่ใช้ Video Server แล้วต้องการจัดการเอกสารที่มันเริ่มที่จะมีการใช้งานเยอะมากขึ้นมีหลากหลายโปรเจกต์ไฟล์เซิร์ฟเวอร์เองเนี่ยก็จะไม่ตอบโจทย์เขาก็จะขยับไปใช้ Microsoft SharePoint Server นะครับหรือใดๆก็ตามที่มีลักษณะคล้ายๆกับ SharePoint Server นะครับเพราะว่าก็สามารถที่จะจัดการเรื่อง Security ได้เหมือนกันจัดการเรื่องข้อมูลซ้ำซ้อนได้เหมือนกันมี Version Control ให้ด้วยนะครับรวมทั้งจริงๆก็มี tool ในการที่จะ backup มันได้เหมือนกันนะครับและมีเงินจ่ายค่า subscription
โอเคไหมครับไม่ติดขัดเรื่องงบประมาณในการจ่ายเงินที่ซื้อคลาวด์นะครับแบบไหนดีล่ะอันนี้ก็ตอบยากถ้า NAS นะครับสำหรับองค์กรใช้ Personal ใช้ข้างในผมว่าแบบนั้นก็สะดวกแบบนั้นก็ดีนะครับแต่ถ้าคุณใช้ Active Directory จริงๆNAS สมัยนี้มันก็มี Integrated กับ Active Directory Integrated กันแต่ถ้าเลือกพูดถึงเรื่อง Security Reliability หรืออะไรต่างๆนะครับมันอาจจะเทียบกันไม่ได้สักทีเดียวแต่ถ้าเป็น Windows Server Security ผมก็ค่อนข้างที่จะดี prefer มากกว่าใช้ไฟล์แชร์ที่เป็น Windows Server แมปไรอะไรเขียนอันต่างๆเราจัดการได้หมดเราทำการ audit อะไรต่างๆได้ทำบน NAS ได้ไหม Integrated กับ Active Directory LDAP ได้นะครับแต่ถ้าเป็น NAS ก็อย่างที่บอก SLA ได้ไหมเพราะว่า Windows Server มันอยู่บน storage ที่เป็น SAN SCI หรืออะไรพวกนี้นะครับมันก็มี reliability มันก็จัดการง่ายภาพรวมไอ้ตรงนี้เอามาประสานใช้นะครับก็เลือก NAS ที่เป็น NAS ที่เป็น Enterprise Grade หน่อยที่มันจะทำงานต่อเนื่องได้ไม่พังง่ายๆมี redundancy ที่ดีนะครับพวกนี้เลือก hard disk ที่มันเป็น Enterprise Grade ก็จะดีเพราะมันทนทานอยู่ในห้อง Data Center คุณก็ต้องมีห้องให้มันที่จะเป็น NAS มันมีทั้งแบบกล่องวางใส่4ลูก6ลูก8ลูกได้หมดอ่ะหรือ NAS ที่ต้องอยู่ใน Data Center ที่เป็นเหมือนเซิร์ฟเวอร์เลยเป็น U 2U 1U อยู่ในห้อง Data Center ก็ได้ถ้าคุณใช้แบบนั้นก็สิ่งที่จะต้องคิดต่อมาก็คือเรื่องความน่าเชื่อถือความปลอดภัยของข้อมูลมันมีมากขนาดไหนนะครับเลือก NAS ที่เป็นคุณภาพดีมี redundancy มี protect failure แน่นอนว่าเราทำพวกนี้ต้องทำเรทอยู่แล้วเรท5เรท6ก็แล้วแต่เรา protect ได้นะครับซื้อ NAS ที่เป็น Enterprise ก็อาจจะมีบริการหรือเปล่าที่จะต้อง on-site service และต่อ MA ได้เป็นต้นอย่าลืมนะครับเพราะว่ากลยุทธ์ในการเลือกใช้ storage พวกนี้นะครับมันอาจจะมีประกัน3ปี5ปีแล้วแต่ซื้อแต่พอ3ปี5ปีเสร็จปุ๊บดันไม่ซื้อประกันต่อไม่ได้หาอะไรซ่อมก็ไม่ได้อันนี้เรื่อง backup ก็เป็นเรื่องสำคัญแต่ถ้าอยู่บนนี้การ backup ง่ายมากง่ายกว่ามี tool ที่ integrated ได้ดีกว่านะครับดังนั้นองค์กรที่ขนาดใหญ่มากจึงเริ่มไปฝั่งซ้ายมากกว่าพวกนี้อาจจะมีปะปายองค์กรกลางๆขนาดกลางขนาดเล็กมีใช้องค์กรขนาดเล็กขนาดกลางองค์กรขนาดเล็กมากกว่าที่จะใช้ OneDrive อะไรพวกนี้แต่ถ้าองค์กรขนาดเริ่มมีการใช้ข้อมูลร่วมกันมากขึ้นน่าจะเป็น SharePoint Microsoft SharePoint Server ที่อาจจะติดมากับ365แต่ก็เป็นเครื่องมือที่คน IT จะต้องมีความรู้ความเข้าใจในการ implementation ใช้ไม่ใช่อยู่ในระดับการ set up แล้วก็บอกให้ user ใช้มันจะต้องแนะนำว่าคุณจะใช้ส่วนตัวใช้แบบ OneDrive ถ้าคุณทำงานร่วมกับคนอื่นจะต้องมี document library ต้องมีการ assign security ต้องมีการดูว่า backup ข้อมูลอย่างไรต้องมีการดูว่าข้อมูลถูกลบทำยังไงเป็นต้นอันนี้ก็พี่ลักษณ์อาจจะขอสรุปสุดท้ายว่า NAS หรือ Cloud นั้นถ้าจะเกิดประโยชน์กับพวกเรามากกว่าไปดูบริบทองค์กรเรานะครับองค์กรเราเป็นแบบไหนมีนโยบายการจัดการข้อมูลแบบไหนแล้วเราค่อยมาดูว่าปัญหาที่พี่ลักษณ์บอกเรื่องพวกนี้เนี่ยเรื่องพวกนี้เรามีไหมมีจะแก้ยังไงแล้วมาดูตรงนี้ว่าองค์กรของเราเนี่ยมีบริบทอย่างไรบ้างในการจัดการข้อมูลนะครับแล้วค่อยมาเลือก tools เพื่อที่จะ implement นะครับวางแผนเชิงการจัดการการใช้งานให้ได้ดีก่อนแล้วค่อยไปเลือก tools นะครับองค์กรที่เป็น enterprise ต้องการความปลอดภัยต้องการการ control ต้องการการควบคุมมันอาจจะต้องการความน่าเชื่อถือสูงและไม่ยอมให้ข้อมูลหายต้องเอาขึ้นมาได้นั่นน่ะมันเป็นตัวบังคับที่จะบอกว่าอันไหนเหมาะสมกับคุณดังนั้นการดีหรือไม่ดีกว่านั้นอาจจะตอบไม่ได้เพราะบริบทของแต่ละคนของแต่ละองค์กรมันต่างกันนะครับพี่ลักษณ์จึงอยากจะให้หลักการตรงนี้กับพวกเรามากกว่าที่จะมาชี้บอกว่า NAS สีดีกว่า Cloud สีดีกว่านะครับโอเคนะผมเชื่อว่าความรู้ที่ให้จะเป็นประโยชน์กับพวกเรานะครับฟังแล้วมีคำถามถามใต้คลิปได้
ผมจะเข้ามาชี้แนะแนวทางให้นะครับการ apply การประยุกต์การ implementation นะครับมันคือรู้ว่าจะต้องไปจัดการเตรียมการยังไงให้ user ใช้และแก้ปัญหามันไม่ใช่เรื่องการ set up มันไม่ใช่เรื่องการเลือกเทคโนโลยีเรื่องเทคโนโลยีเป็นเรื่องง่ายนะครับโอเคไหมครับนี่สิมันถึงจะคุ้มค่าในการที่จะติดตามช่อง Tech Adopt ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Tech Adopt และติด hashtag Tech Adopt ออกไปด้วยเพื่อที่จะให้คลิปนี้นะครับมันไปถึงคนอื่นเยอะแยะมากมายพวกเขาจะได้ประโยชน์คนที่แชร์ทุกคนขอให้ได้บุญหนักๆบุญเยอะๆเช่นเดียวกันกับที่คนตั้งใจทำคลิปเอาข้อมูลตรงนี้มาให้พวกเราด้วยความอยากจะให้จริงๆเจอกันในคลิปหน้านะครับเราจะมาคุยเรื่องอะไรขอให้ติดตามเรื่อยๆครับรับรองว่ามีประโยชน์มีสาระกับพวกเราแน่นอนคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ